สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับบังเลฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็ได้พามาหมายแถวคลองบางมดนะครับเป็นบ่อนะครับกำลังจะโถมนะครับเรามาลองดูผลงานครับว่าจะมีนะครับอันนี้ก็ได้ออกมาตี 5นิดๆนะครับกว่าจะขี่มาก็6 โมงเป็นบ่อนะครับเขากำลังจะโถมนะครับเมื่อวานผมได้มาลองตีดูแล้วได้ไปตัวหนึ่งนะครับตัวมัน4-5 ขีดครับแต่มันก็ยังมีตัวกัดอยู่นะครับเมื่อวานผมเลยลองมาตีซ้ำดูนะวันนี้มันกัดนะครับกัดกระชากนะครับอยู่นะครับอยู่นะครับโอ้โหมุดนะครับติดขยะครับเซ็งนะครับปลาที่นี่มันกินแล้วมันชอบมุดนะครับมันระแวงนะครับเจอบ่อยเมื่อกี้มันกัดแล้วมันกระชากเลยนะครับปลามันกัดระแวงนะครับโดนบ่อยนะครับแล้วก็หลุดนะครับขี้มันกัดแล้วมันกระชากนะครับเช็คสายดูแล้วมันก็อยู่นะครับผมเลยวัดนะครับกินแล้วมันชอบมุดนะครับเมื่อวานผมก็เป็นแบบนี้นะครับวัดไม่อยู่นะครับมันกัดปุ๊บแล้วมันก็กระชากเลยครับปลามันระแวงนะครับมันเคยโดนนะครับเซ็งเลยนะครับมีไซส์ด้วยแกลงปุ๊บมันกัดเลยครับปับอันนี้ก็เป็นเหยื่อที่ผมทำเองนะครับเก็บไปใช้เองนะครับ2 ใบหลิวเดี๋ยวลองใหม่ครับผมว่าตัวมันยังอยู่นะครับปลามันกัดระแวงนิดนึงนะครับต้องค่อยๆยันตื้อครับเมื่อวานผมก็หลังจากเลิกงานนะครับ5 โมงก็ได้มามีตื้อนะครับมา1 ชั่วโมงได้ไปตัวหนึ่งนะครับหลุดไป2นะครับอาการเหมือนกันครับกัดแล้วมุดนะครับวัดสุดตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับกัดสไตล์แบบนี้กัดละมุดกัดละมุดเดี๋ยวไปลองเลาะข้างๆก่อนนะครับเช้าๆมันจะมีตัวมาหลงนอนอยู่มั้ง
บ่อเขาเริ่มเอาขยะโถมแล้วนะครับเริ่มรกแล้วครับแรกมันเป็นบ่อล้างนะครับหนูมาตีมาก่อนก็ได้อยู่นะครับแต่ปลาบ่อนี้มันก็ยังมีตัวอยู่ครับแต่มันอาจจะเคี่ยวไปบ้างคนผ่านเข้าออกเข้าคลองบางมดกันก็ต้องออกทางนี้นะครับเขาอาจจะต้องแวะตีกันบ้างนะครับเพราะเป็นบ่อติดถนนนะครับทางออกแต่เมื่อก่อนผมมาตีก็ได้บ่อยนะครับไซส์โลไซส์ครึ่งโลนะบ่อนี้แต่อาจจะเคี่ยวไปมั่งครับเช้าๆผมลองตีกบยางนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องจะลองเปลี่ยนเทคนิคดูนะครับจะลองใช้หนอนยางดูนะครับเผื่อมันอาจจะเห็นเดิมๆมันอาจจะเบื่อนะครับลองเปลี่ยนแอคชั่นเหยื่อดูมั้งมีตัวกัดนะครับเห็นตัวนะครับมีตัวขึ้นกัดลูกปลานะครับไปช่อนป๊อกนะครับกระโดดขึ้นมาบนโฟมนะครับไปช่อนป๊อกนะครับยังมีตัวอยู่นะครับบ่อนี้เทคนิคผมก็จะตีขึ้นหญ้าก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆลากลงมานะครับลงน้ำลากลงมาช้าๆนะครับค่อยๆเคาะลงมานะครับได้เนียนๆกัดนะครับไอ้ช่อนบินได้ตุ้ยหลุดไอ้ช่อนบินนะครับหลุดนะครับเซ็งเลยอะไรวะนี่เช้านี้ผมนึกว่ามันไม่อยู่นะครับเมื่อกี้ลองวัดเล่นดูนะครับอยู่เฉยไซส์ก็ไม่ใหญ่มากนะครับช่อนป๊อกประมาณ2 ขีดนะครับ2 ขีด 3 ขีดประมาณนี้วัดซะลอยเลยผมนึกว่ามันไม่อยู่นะครับผมเลยวัดส่วนเล่นนะครับเช้านี้พาไป2สงสัยจะแห้วแล้วมากกว่านี้ยังมีท็อกมันยังมีตัวอื่นอยู่นะมีตัวกัดอยู่นะครับเห็นไหมครับนะพี่นะเห็นนะครับยังมีตัวกัดอยู่นะครับยังมีตัวกัดลูกปลาอยู่นะครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับเป็นกล้องโทรศัพท์นะครับ
ตียัดเข้าไปเลยนะครับเจ้าปลาดุกมันชอบกัดลูกปลานะครับไล่กัดลูกปลานะครับจะต้องลองเปลี่ยนแผนนะครับใช้หนอนยางนะครับแต่ผมเป็นคนชอบใช้กบยางมากกว่านะครับไม่ค่อยเก่งใช้หนอนยางนะครับผมจะถนัดใช้กบยางมากกว่าเดินหนอนยางผมเดินไม่ค่อยเก่งนะครับใจร้อนนะครับแต่เดินหนอนยางมีโอกาสได้ตัวสูงมากเลยครับหายไปไหนแล้วทีนี้เราก็มาลองเปลี่ยนเดินหนอนยางกันบ้างนะครับเมื่อกี้ได้ใช้กบยางตีสักพักนะครับไม่กัดนะครับลองเปลี่ยนเทคนิคมากลองเล่นหนอนยางดูบ้างมาแล้วกระฟู่เลยจะรอดไหมนะครับจะได้ไปกินแห้วดีครับตีหนอนยางผมก็จะตีแบบประมาณนี้นะไม่ค่อยเก่งนะครับไม่ค่อยถนัดหนอนยางผมก็ไม่รู้นะครับเวลาคนอื่นเขาเดินหนอนยางประมาณนี้หรือเปล่านะครับถ้าผมผิดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งกันนะหนอนยางใครเป็นก็ช่วยแนะนำได้นะครับ
หายไปเลยนะครับ หลุด2 ตัวหายไปเลยนะครับ เงียบกริบเลยน่าจะหนีเข้าไปหลบปลายยาแล้วนะครับลองอีกสัก10 ไม้นะครับเผื่ออาจจะฟุกมันออกมาเอานะครับมันน่าจะหนีเข้าไปหลบปลายยาแล้วนะครับหลุด2 ตัวแล้วเช้า